สำบายดีพี่น้องบรรเทาที่เข้ารบรักหักแพงครับบรรยากาศตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าเข้าสู่วนอุทยานแห่งชาติน้ำตกเจ็ดสีอำเภอบึงกาฬจังหวัดที่77ของประเทศไทยครับรถคันหน้าที่มุ่งหน้าก่อนเรานั่นคือทีมงานจากช่องบิ๊กใหญ่ไทยบึงกาฬครับมาเยี่ยมยามทำข่าวจากของพื้นที่และพี่น้องเนิ่มนะครับช่องบิ๊กใหญ่พี่น้องหลายคนอาจสิยังบ่เคยเห็นกันบิ๊กใหญ่เป็นไผนะครับอีกสักครู่เจอกันที่น้ำตกเจ็ดสีวอเตอร์โฟลจ้วดทีมงานสายหล่อนะครับบรรยากาศหน้าน้ำตกเจ็ดสีนะครับเราถึงกันแล้วนะฮะเจ็ดสีบรรยากาศหน้าจุดจอดรถนะครับน้ำตกเจ็ดสีทีมงานสายสิงห์สกลนครครับตุ้มพงกันครับตะปูหลายได้ระวังดิบรรยากาศที่เรากำลังให้ทีมงานนะครับบอกเราไม่เอาขวดแก้วขึ้นไปนะครับเราจะใช้ขวดพลาสติกนะครับโดยช่างจอร์จนะครับวิศวกรโยธานะครับวิศวกรรมผมเรียกวิศวกรโยธาเนาะสวัสดีช่องพี่จิมมี่นะสวัสดีครับช่องจิมมี่บางโพนเพื่อเดซิลี่นะครับเด้อตอนนี้เราอยู่ที่น้ำตกเจ็ดสีนะครับจังหวัดบึงกาฬเรากำลังถ่ายเทเครื่องดื่มที่เราโดยช่องหน่อยผู้ไทยนครครับสวัสดีครับสวัสดีครับฝากช่องเลยนะครับผมสวัสดีตามเป็นไงบ้างครับมาเฮ้ยจิมมี่ถ้าอยู่จะใช้ลมเอาหมวกให้เขากำลังถ่ายเทพี่น้องครับสมสองกบนะครับหมวกประจำอยู่ใส่ข้านำโต๊ะได้เอาไปได้มากกับข้าในประสงค์สวัสดีนะครับผมช่องแทนกับกล้วยครับมีโอกาสพาไปเที่ยวน้ำตกเจ็ดสีนะฮะกำลังเดินทางนะครับอำเภอหน้าสีคลองบ่อำเภอสีวิไลโอ้ใกล้กันจังหวัดยังศรีสะเกษโอ้ยศรีสะเกษจังหวัดบึงกาฬครับลูกพี่จังหวัดที่77หน้ามึงยังได้อีกทีเลยเป้านาตายนี่อ้าวสายมือครับสวัสดีครับผมสวัสดีช่องบิ๊กใหญ่ในบึงกาฬตอนนี้ 3,000 ซับแล้วนะครับแค่ไม่ถึงเดือนนะฮะเริ่มต้นวันที่1นะครับช่องบิ๊กใหญ่ในบึงกาฬแล้วก็ช่องจิมมี่พังโคนครับอ้าวหมอยังเนี่ยเมื่อกี้นี่บอกโอ้โหหัวเจ้าจะมาทางนี้แต่แม่ฟังคนบ้านนี่จะอีกยังเดี๋ยวไปหาเดี๋ยวสิหาช่องหน่อยผู้ไทยเดี๋ยวทางพี่หน่อยผู้ไทยกำลังถ่ายเทนะครับเครื่องดื่มนะฮะแล้วเลยนะครับผมสวัสดีครับช่องพี่ของคนเกิดในซีรีส์นะครับเด้อครับแจ๋วครับผมไปทางไหนอีกบ้างเปิดหาซาลีไปไหมล่ะโอ้ยอีคุ้ยสวัสดีครับผมฝากช่องจีบางโพนด้วยนะครับเด้อนี่ต้องพาในกระบะกันไปอีกวะไปล่ะปุ่นไทยทั้งคู่กันมาเนี่ยโซดาคอมเมนต์ต้อนเนาะน้ำแข็งใส่กระติกไปเลยไหมใส่ได้ครับใส่กระติกไปเลยบรรยากาศทีมงานนะครับหนองดงทั้งสกลนครเนี่ยเนาะบ้านเท่าเนี่ยเนาะสายสิงห์และสายเสื่องก่อนสายจวดจะต้องกันได้เปรี้ยวแก้วนี่ครับแก้วพลาสติกพลาสติกแก้วพลาสติกสวัสดีจิกินเขาก่อนปะไปย่างไปหากับเขาก่อนมีอาหารตามสั่งปะเรียกปลาเผาค่ะเอาไปที่ข้างบนได้ค่ะเจ้าที่วันนี้มันตรวจป่ะตรงนี้ตรวจป่ะไปนั่งโต๊ะตรวจคนได้เสียวเนี่ยเอาพี่ผู้เดียวเอาเพื่อนเอาผู้เดียวไปผู้ละนั่งผู้ละเอากระเป๋าเพื่อนดึงเนอะมานั่งอยู่กับกล้วยเขานั่งอยู่แล้วนั่งกับผู้สาว ยังไปกวนนอกเขา นั่งรถที่ไหนอยู่บ้านไหนเกาะ
มันแพงเข้านี่เนาะมันแพงโคกว่าท่ายไปแล้ว บ้านใดครับนี่มาได้ใส่ มันแพง อื บ้าน ม แพงใกล้ๆบ้าน มันแพงกับ มันแพงอยู่บ้านเลิกบ้านนายย่างบ่อ๋อ ผมเคยไปอยู่ในบ้าน มีขาวมีเหลืองนะ ผมพูดเอาน้ำมัน ฮะผู้ต้องกินข้าวมาแม่เนื้อสมตำไก่ย่างได้ป่ะ ทำไก่ย่างรวดโจ๊ก เอาสิเอ้ยเอาข้าวเหนียวมาต้มตำไก่ย่างเลย อีสานทีเดียวอ่ะ จิมมี่เอาอะไรส้มตำไก่ย่างง่ายกว่าเนาะแม่ค้าส้มตำไก่ย่างปลาก็ได้มา สบายดี หลังจากเราทานอาหารรองท้องเสร็จนะครับ เราก็จะเดินแล้วนะครับไปจวดไปลองจวดเก็บของเอาลงมาเนี่ยครับ เป็นยูนิตด้วยล่ะ อาทิตย์มาตายละหากละมอนั่นจิมมี่หากแล้วมึงจะไปคักบัตรยังมาแรงมากมึงก็จักไปยุกเศร้าเมาคู่มือเอ้ยก็ไปรูปหลังกันเด้อกูอยากกูมือกี่ไข่น้ำอะไรนะไปล้างรถปแตกดอกไม่ยังละบิ๊กโอ้ยหนังเต็มละต้องเอาไปดอกไปเดินทางครับเท่แน่ได้กินเที่ยวเลยมาได้ใช่ครับหากแตกครับผม เป็นหอยลูกผีครับ ให้พ่อเย็นนี่เมื่อมืนครับ หน่อยย่ำหากเลยพ่อแก้วนะแก้วที่ค้างอะเททิ้งเลยนะ3-4 ใบนะเททิ้งเราแก้วพลาสติกไปเลยแจ๋วเทเลยเก็บแก้วไปน้ำแข็งพ่อเอาอีกน้ำแข็งนะน้ำแข็งพ่อใส่เหลือเอาน้ำแข็งอีกนะครับพี่เด้อ เว้ย ต่อกับแกเจ๊งมากกัน มาต้องอุบลเลยไหม ดูบนหมดเลยนี่2 บาทกับพ่อน้ำตก7 สีหวังลื่นนะครับถ้ามาเอาหมวกพวกเราบอกเอาครับสาธิตขึ้นมาแบบนี้ไปขยะที่เราถือขึ้นไปเราเก็บมาด้วยนะครับน้องจากมาน้อยค่อยกลายเป็นมาเขียนดีไกลจุไลมันสิเปื้อนสั่งบอกกินเอ็น ๆเห็นยังไงแม่ฮะอุ้ยถึงงามแท้เด็ดบอกกับว่าจากหน้าที่คิดฮอมันจากมาน้อยค่อยกลายเป็นมาเขียนดีไกลเจ้าไล่มันสิเปื้อนสั่งบอกกินเอ็นเลือดไปกินบักมาน้อยมันเหมือน
เราเดินใกล้จะถึงน้ำตกแล้วนะครับอีก5 กิโลนะครับผมเบาหวานขึ้นละกูวันนี้ช่างจอร์จนะครับดูแลสาธิตตาต่ำนะครับบรรยากาศณน้ำตกเจ็ดสีอำเภอเซกาศิวิไลพรเจริญจังหวัดบึงกาฬพี่น้องครับสายทานจากเมืองอุบลราชธานีครับเดินทางมาไกลกว่า400 กิโลเมตรนะครับทีมงานเพื่อที่จะมาเยี่ยมยามทางข่าวมาเบิ่งความเป็นธรรมชาติของสถานที่ตรงนี้นะครับวรรณอุทยานแห่งชาติภูบัวนะครับจุดชมวิวหมองนี้ครับ พี่น้องทั้งต่างจอดมีโอกาสมาเยี่ยมยามถามข่าวมาพักผ่อนเมื่อวันหยุดกะเรียนเชิญนะพี่น้องเด้อนะครับบ่ไก่ครับจากพังโคนจากสกลนครมาประมาณ100 กว่าโลนะครับบรรยากาศมองนี้ได้นะฮะสวัสดีครับสุดหล่อจวดลาจวดวรรณอุทยานชาติภูบัวนะครับเป็นภูเขาเทือกเขาตัวนี้นะครับก่อนถึงแม่น้ำโขงนะครับเหตุรอยต่อผู้โดยเดียวกับหิน3 บ้านนะครับทั้งอำเภอผู้สิงห์ทั้งผู้สิงห์นะครับทั้งผู้สิงห์นะครับบึงกาฬนะครับอำเภอบ่ฮู้บ่แม่นเนาะเราบ่เมื่อยได้น่ะก็ยังได้สบายเลยสุดยอดครับผมโอ้ขอครับตอนนี้ยังทันบ่เนี่ยเบาหวานสิขึ้นแล้วย่างก้อยละย่างจากอุบลราชธานีครับพี่บุญบางสาหารบ้านเจ้าหนี้มือปราบไปทีมงานนะครับเฮาเดินทางมาถึงแล้วนะครับนอรู้ป่ะอันนี้ทีมงานกลุ่มนักท่องเที่ยวอีกกลุ่มหนึ่งนะครับมาคนละพื้นที่มาจากไสนครับนี่ครับอ๋อหวยเกิ้งอ๋อหวยเกิ้งทั้งรัฐกุมภาปีตัวนี้สาธิตจมแล้วครับเสียแมงยังได้แต่ติดกันหน่อยดิจิมีฮอตกูเดียวจิมีป่ะแต่นี่เก่าตัวท้องบอลแล้วบริษัทป่ะสาธิตตายต่ำก็เลยทีมงานครับอุ้ยลืมมือเสือมาหน่อยไม่บิ๊กน้ำเวบิ๊กนรินทร์สวัสดีช่องบิ๊กใหญ่เป็นการนะครับครับพี่น้องอย่าว่ากันนะครับผมยางกับทั้งยางทั้งแรงนะครับเสียงหายใจว่าแม่งบ่พี่น้องน้ำลายบ่ครับบ่หลายเป็นบ่ครับตัวนี้ท่านบ่โอ้ครับเข้าเมื่อยอีกละเมื่อยอีกแล้วเยี่ยมเพื่อนๆว่าเห็นผู้สาวเดินมาเลยครับน้องหลานมาเลยครับมาเลยจ้ะเอาประกาศเดี๋ยวครับพักแขกแล้วงามบ่ครับงามบ่ว่าเจ้าได้ไหม
ทายฝรั่งหน่อยเด้อ ราคาเลยด้วย ทักทายพี่น้องบ้านเฮาทั้งต่างชาตินะ สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้เจ๋ว สวัสดีครับทั้งเทิงงามบ่เอ่ย งามอยู่จ้ะ คือเป็นเทิงแห่งงามบ่อ๋อไป ลุยตัวเข้า นี่หัวจักออกกำลังกายได้มึงแดกแต่เรากับนอนโอ้ยเสียสละหามันเกือบตัวไปใส่ก่อนละแต่มึงยิงใส่ติตัวมาในบ้านไหนครับมาท่าเรือภาษาเท่านี้บ่โอ้โหเจ้าใส่เกือบพ่นติสุดยอดอีหล่ะอื้อหือนี่ อันนี้มาเอาปะนะวะใส่รถนั่งใส่รถลาใส่รถก็จะบ่ได้มาเอาเกือบไปเสี่ยงนี่บรรยากาศนะครับพี่น้องครับจวดอย่างเดียวกับทีมงานวันพักผ่อนนะครับวันนี้วันที่ 8 เดือนมิถุนายนครับพี่น้องครับพรุ่งนี้วันที่ 9เราจะกลับอุบลราชธานีนะครับเขียวลูกพี่ค่อยเสียงแล้วก็ไอ้จอนี่แล้วมาในหลายมือแล้วพระสติมารอเที่ยวพี่น้องครับมือได้บางนะครับแล้วเรากลับไปวันเสาร์อาทิตย์นี้นะครับเราจะพรุ่งนี้นะครับเพื่อเตรียมงานวันเกิดพี่จอนี่มือปราบนะครับ12 13ครับ13วันเกิดไอเฮานะครับงานบุญเขาต้องยิงไงครับผมโอ้โหโอ้โหสวัสดี ครับสวัสดีครับ สวัสดีพี่จิมมี่ครับสำหรับพี่น้องเท่าที่เข้ารบรักหักแพงค ต รับ อนนี้เขาอยู่ไซไอ้ นำตกใจสีอำเภอเซกาสิวิไลพรเจริญเมืองการครับพ่อนเจินครับบรรยากาศณวนอุทยานแห่งชาติภูวัวคุณนะครับ นี่ จิมมี่บางคนครับ บรรยากาศน้ำตก7 สีนะครับ น้ำยังหน่อยอยู่นะครับนี่ นี่เป็นวันเสาร์ครับคนกับทางครอบครัวเนาะมาเที่ยว แมน กันกับครอบครัวครูบ่าวสาวหนุ่มสาว แมน หมู่พวกเพื่อนฝูงนัดกันมาสวัสดีครับผมถ่ายรูปกันครับ ฝรั่งนี่บางครั้งนี่มันไม่ชอบการที่คนถ้าไม่รู้จักการทะลุมันนะครับฝรั่งนี่เขาถือสิทธิมนุษย์ส่วนบุคคลที่มากๆเลยนะครับเขาถือแห้งฝรั่งครับ ถ้าคุณจะถ่ายรูปฉันคุณต้องขอคุณต้องขออนุญาตฉันก่อนฝรั่งก็ถือจังสี่ครับเท่าที่ไปยุโรปมาหลายรอบนะครับคานเกล็ดแก้วโอ้โหลืมบลูทูธเลยเฮียจิมมี่บลูทูธเราแจ๋วไปย่างกูกุ้งเมื่อไหร่ดิ น้ำตก7 สีอันนี้คืออะไรชั้นแรกเหรอ ใช่ครับ ครับผมเจ้าดินไม่ไกลเนี่ยสอบถามนะครับอันนี้คือไอ้ชั้นแรกเหรอครับช่องลองไทยครับบิ๊กใหญ่ในบึงการครับฝากช่องในเด้อช่องยูทูบของลองไทยครับฝากท่านผู้อื่นที่ช่องเจ้าของผู้มีใครคน เครื่องนำร้ายป่ะครับ พอ อืม การลำดับเลยครับเป็นว่า ระวัง 7 สี7 ชั้น ท่านคิดท่าน ป่ะเราเดินขึ้นบนเลยป่ะ อาบน้ำเลยครับ ใช่ สีนะครับ เฮ้ยถ่ายรูปหน่อยไปข้างบนดีกว่าข้างบนดีกว่าไป ฝากมาเงี้ยด้วยสวัสดีครับสวัสดีค่ะลูก โอ้ย สวยค่ะเลิกค่ะลูกเลิกค่ะกี่ลูกค่ะกี่ลูกค่ะลูก คุณน่ะคุณแม่ สวยค่ะ คุณแม่จิมมี่นะคะ เป็นกันหน่อยนะลูกเป็นกันหน่อยได้ค่ะ แม่เมื่อย เลิกค่ะ ช่วงนี้น้ำกำลังหน่อยนะครับพี่น้องครับของเรานะฮะช่องจิมมี่เริ่มแซวสาวแล้วพี่น้องครับโป๊ะว่าเราหรือไทยอีกกะยังไปอีกก็ทำเห็นย่อดอกสวยจีนได้
ไปพวกเราไปเดินทางครับ อีกสักสั้นเนี่ย อีกพอดีงามครับ พอดีงามวันนี้พอดีงาม ทำตัวกลางป่ะพี่น้องไปเจอกันด้านบนนะครับ มองดีๆไปก็ไปนะ เฮ้ยเฮ้ยล่มแล้วช้อนนั้นล่มแล้ว ส่งไงเป็นตกน้ำนะครับ เอาบอกพี่จิมมี่เอาพาวแบงค์ออกจิมมี่พาวแบงค์น่ะพอแล้วพาวแบงค์ใส่ในกระเป๋าหำซีดออกก่อนสะบัดออกก่อนมันเขาเออเจ็บไหมล่ะมันกันนำในยุ้ยพ่นเจ็ดนั่นกันนำออกกันนำออกไหมบอกว่าเอาดื้อไทยอีกกะเพียงไปอีกก็คักเมนหย่อดอกสวยจีนโอ้ยเสียงแหบบ่เศร้าเว้ยพากันสวมเสื้อกินเขินพอถึงแอวโซ่สะเบือกันเป็นแถวจังเป็นแนวน้องไว้รุ่นโอ้ยน้องนางเสียงน้องพี่จอยสวัสดีครับผมวันนี้ในที่ดูแลพี่สาธิตนะครับถึงให้การเจ้าแต่งของพวกกระเทืองมาแม่ แม่มาจากไสครับนี่ครับอ๋อเซกาเขานะแม่เนาะอ๋อจ้ามาแต่พังโคนจ้ะแม่มาจากอุบลครับเฮ้ยแฟนครับอันนี้จากเซกาบ่ไออ๋อครับโอเคครับฝากทีมงานคนบึงการนะครับกลุ่มลูกน้ำโขงขอบคุณหลายๆครับขอบคุณครับเดี๋ยวแล้วครับแม่ครับ